ใช้ชีวิตมา50 ปีไม่เคยมีเลยไม่เคยบ่งบอกอาการทำเอ็กโคทำ EKG อะไรก็รู้คร่าวๆว่าลิ้นหัวใจรั่วสวัสดีครับผมกฤษ ปริยอัตน์อายุ50 ปีครบรอบ50 ปีอยากให้ของขวัญกับตัวเองทุกครั้งก็จะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่ปีนี้ไปไหนไม่ได้เพราะโควิดก็ตัดสินใจว่ามาตรวจสุขภาพเอาตรวจใหญ่สักทีแล้วก็ด้วยที่พื้นฐานมีโรคประจำตัวที่ตัวเองคิดว่าคือกรดไหลย้อนเป็นสิ่งที่กวนจิตกวนใจมาแล้วก็เป็นมาหลายปีแล้วก็เห็นโปรตรวจสุขภาพของเวชธานีก็50 ปีให้สุขภาพดีๆกับตัวเองก็เลยตัดสินใจมาตรวจกรดไหลย้อนกับอาจารย์หมอสัสิพิมพ์พออาจารย์หมอฟังดูปึ๊บก็แจ้งว่าได้ยินเสียงฟู่ที่หัวใจทำเอ็กโคทำ EKG อะไรก็รู้คร่าวๆว่าลิ้นหัวใจรั่วใช้ชีวิตมา50 ปีไม่เคยมีเลยคือไม่เคยมีแม้กระทั่งหน้ามืดจะเป็นลมเซอะไรไม่เคยบ่งบอกอาการมีอาการก็คือเรอและแน่นตรงช่วงอกก็คิดว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของกรดไหลย้อนหัวใจรั่วไปทำให้เลือดเนี่ยโฟลว์ไปแค่ 50%แล้วอยู่มาได้ยังไงตั้งขนาดนี้ที่คิดตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราเหนื่อยง่ายนึกว่าเป็นเพราะอายุแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกายก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่เข้าวัยเลข 5แต่สุดท้ายพอมาทราบว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วก็ได้รับการแนะนำจากอาจารย์หมอว่าจริงๆมันซ่อมได้คือเราเคยได้ยินแต่ว่าเปลี่ยนลิ้นหัวใจแต่ที่เวชธานีใช้คำว่าซ่อมลิ้นหัวใจคือยังใช้ลิ้นตัวเดิมแต่เราเข้ามาซ่อมเพราะฉะนั้นมันจะใช้ออร์แกนของเราทั้งหมดไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปความเสี่ยงจะน้อยมากพอกลับไปก็ไปรีเสิร์ชในเรื่องของลิ้นหัวใจมีความรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้มาเจอเรียกว่ามือหนึ่งของประเทศไทยก็เลยมีความรู้สึกว่าตรงนั้นมั่นใจเพราะในชีวิตผมไม่เคยผ่านการผ่าตัดมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะเข้าห้องผ่าตัดเพราะฉะนั้นฟรีกมันมาแน่นอนเนิร์ฟมาแน่นอนได้คุยกับทีมโรงพยาบาลเวชธานีโทรเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็จะตอบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นก็เริ่มคามดาวลงแล้วก็มาถึงจุดที่จะต้องผ่าตัดละก็บอกว่าเอาละสู้และเดี๋ยวเราจะกลับมาดีตื่นอีกทีก็ ICU สิ่งที่ประหลาดใจมากที่สุดก็คือว่ามีความรู้สึกหายใจได้เต็มขึ้นดีขึ้นหลังจากนั้นก็มีเรื่องในเรื่องของแผลที่ระบมอยู่ ICU 2 วันที่4มีการมาเปิดแผลเพื่อจะตัดไหมตอนที่เอาสายเดรนออกนะฮะก็ไม่กล้าดูแผลตัวเองเพราะในความคิดต้องเป็นรอยไหมเย็บนู่นนั่นนี่ก็มีพี่สาวเขาถ่ายรูปไว้มาขอดูรูปทีหลังทำไมไม่มีเป็นผ้าก๊อซแปะเป็นเลือดเป็นอะไรมันกลายเป็นเหมือนกับหน้าอกที่มีร่องรอยการกรีดเป็นเส้นบางๆผมอยู่ได้1 สัปดาห์ก็กลับบ้านได้ซึ่งกลายเป็นว่าใน7 วันที่ออกจาก ICU เราไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บปวดมันอาจจะมีความระบมของแผลซึ่งเป็นเรื่องปกติภาพที่คิดว่าต้องมานอนติดเตียงที่มีบาดแผลเพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่กับกลายเป็นคนละเรื่องนะที่รู้สึกดีก็คือตอนที่ทำเอ็กโคแล้วได้ยินเสียงหัวใจตัวเองมันแน่นมันไม่มีเสียงฟู่เป็นการได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่ที่บอกกับทุกๆคนว่าหลังจากนี้ไปเราได้ใช้ชีวิตกับหัวใจดวงเดิมเพิ่มเติมตรงที่มันแข็งแรงขึ้นต้องขอบพระคุณทุกท่านทั้งทีมแพทย์ทีมพยาบาลและทีมเจ้าหน้าที่ทุกครั้งที่ยกหูโทรศัพท์โทรมาจะได้รายละเอียดเต็มที่จะได้ความมั่นใจทุกครั้งที่ขอความช่วยเหลือใดๆสมูทมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจะบอกว่า exclusive ด้วยไม่ว่าจะเป็นการเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ที่นี่ทำให้แบบสมูททุกอย่างครับผมในระยะเวลาทั้งหมด3 เดือนทุกครั้งเดินเข้าโรงพยาบาลไม่ได้มีความรู้สึกว่ามาโรงพยาบาลแต่มาเจอคนรู้จักมาเจอเพื่อนมาเจออาจารย์หมอมาเจอคนที่เราสนิทชิดเชื้อครับพยาบาลเนี่ยคุณกฤษมาแล้วเหรอครับจะจำเราได้จะเป็นอะไรที่ recognize เราได้ครับผม